จบแล้วเทพตัวจริงขั้น3 e f r i t จบได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้เราจะหยุดพัฒนาตัวละครเดิมแบบซ้ำๆแล้วนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ID ผมเนี่ยก็จะมีตัวสำเร็จในตัวเทพตัวจริงขั้น3เนี่ยเป็นตัวแรกของ ID และถ้าสำเร็จเทพตัวจริงขั้น3ได้แล้วเราควรจะหยุดเลยสำหรับทุกตัวละครยิ่งเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเราควรหยุดไว้ที่เทพตัวจริงขั้น3ทุกตัวไม่ต้องทำจนล้นเกินไปนะและในคลิปนี้นะครับผมเองเนี่ยก็อยากจะใช้ข้อมูลส่วนนี้ช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตัดสินใจในการเลือกปั้นตัวละครกันแบบง่ายขึ้นอย่างเช่นถ้าตัวละครที่เราจะทำเทพตัวจริงต่อหลังจากเนี้ยมันต้องทำให้เราตันไหมพี่คือผมจะแนะนำไปเลยนะครับว่าเทพตัวจริงทุกตัวสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยควรหยุดที่ขั้น3อย่างแบบผมเองเนี่ยผมสามารถที่จะทำนะครับในส่วนของตัวอีฟริตเนี่ยให้เป็นเทพตัวจริงขั้นที่3ได้แล้วและหลังจากนี้เมื่อเราทำตัวอีฟริตขั้นที่3ได้สำเร็จแล้วเนี่ยมันก็สามารถสลับไปทำตัวอื่นได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทำขั้น4ไม่ต้องไปทำขั้น5ไม่ต้องไปทำขั้น6ให้มันแล้วเพราะว่าความเก่งของมันจริงๆเนี่ยมันจบตั้งแต่ที่ขั้น3แล้วนั่นเองในตัวละครโดดเด่นทุกตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่ขั้น3หมดเลยเพราะว่าในส่วนของเจ้าตัวอาวุธของมันนะครับจะมีในส่วนของสกิลเนี่ยอยู่ที่เทพตัวจริงขั้นที่3ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราทำไปไล่ที่ติดจนถึงเทพตัวจริงขั้นที่3ได้แล้วเราควรจะพอเลยนะครับไม่ต้องไปฝืนเอาให้ขั้น4ขั้น5ขั้น6นะเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เรากวาดเศษเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมเองเนี่ยใช้เวลาทำอีฟริตนะครับไม่ได้สุ่มมาจนล้นแล้วก็มาทำขั้น3แต่ผมเนี่ยใช้ระยะเวลาในการกวาดเศษนะครับจากการประจนภัยที่ท้าทายหัวใจปีศาจเนี่ยในทุกวันนะครับใน 20 วันเนี่ยเราจะได้1ตัวนะครับอยากจะทำมันจริงๆก็ใช้จุดนี้ในการช่วยสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยทีนี้ผมทำตัวของอีฟริตเนี่ยจนดาวตันได้แล้วนะครับจนมาถึงเทพตัวจริงขั้น3พอหลังจากที่เราปลดปุ๊บสกิลอาวุธมันจะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครอยากที่จะทำให้มันเก่งไปมากแบบเต็มๆเลยก็ทำได้นะครับแต่สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยความเก่งที่ทำได้ง่ายและมันควรจะทำแล้วหยุดเนี่ยมันควรจะพอแค่ขั้น3แล้วไปทำตัวใหม่ๆแทนคือตัวละครมันจะบอกว่าเก่งไหมเก่งนะครับมันก็แบกเรามาตั้งแต่เดือนแรกๆหรือตั้งแต่วันแรกเนี่ยจนณปัจจุบันมันยังคงใช้ได้อยู่แต่ถามว่ามันจะใช้ได้ยาวๆไปยันปิดเกมเลยไหมอันนี้มันก็แล้วแต่โชคชะตาเด้อคือเอาจริงๆตัวละครที่มันมีมาใหม่มันจะต้องมีสกิลที่แตกต่างและก็สกิลใหม่ๆเนี่ยที่โหดขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็เอาในส่วนของการกวาดล้างเศษหรือการหาวิธีทำตัวละครเนี่ยไปเน้นทำตัวใหม่ๆนะครับให้มาถึงขั้น3เพื่อให้มันเล่นได้ตลอดคอนเทนต์ในระยะเวลาที่เราเนี่ยยังได้เล่นเกมนี้อยู่ก็จะแนะนำอย่างตัวเนี้ยผมทำตัวของอีฟริตเนี่ยจนเป็นขั้นที่3นะครับได้สำเร็จใช่ไหมทีนี้นะครับผมเนี่ยก็จะไปทำตัวจริงต่อแต่ขอปลุกตัวอีฟริตก่อนนะมับเรียบร้อยนะครับขั้นที่3สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยอาวุธมันตันนะครับมันก็จะเปิดไลท์ที่ติหรือสกิลเทพตัวจริงในอาวุธลับเนี่ยขั้นที่3เป็นที่เรียบร้อยมันก็สำเร็จแล้วเนี่ยคือแสดงความเก่งแบบเต็มๆแล้วสำหรับสายงบน้อยทีนี้นะครับมันมีตัวอะไรใหม่ๆอย่างจริงเนี่ยเรารู้แล้วตอนนี้มันยังใช้ได้อีกยาวๆแล้วมันเป็นตัวเมตายังคงใช้ได้อีกยาวๆเราควรทำจริงขั้นไหนเหมือนเดิมถ้าเป็นสายงบน้อยแบบผมนะก็ทำตัวของจริงเนี่ยให้ถึงขั้นที่3แล้วเราก็หยุดนะครับแล้วก็หยุดกวาดล้างเศษหยุดใฝ่หาตัวละครมันนะครับให้จบไว้แค่นี้แต่ถ้าทำให้ดาวตันมันเก่งกว่าเดิมแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าจนว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เก่งกว่าเดิมแค่นั้นแหละแต่มันก็เปลืองนะครับเราเอาไปทำตัวใหม่ๆดีกว่านั่นเองเนาะแล้วในส่วนของตัวเวลาเราทำสำเร็จอย่างตัวเนี้ยผมนะครับก็จะมาถอดน้องออกจากการกวาดล้างเศษละเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมันขั้นที่3แล้วผมให้จบเลยสำหรับสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยเอาแค่นี้พอนะครับแล้วก็ไปปั้นตัวใหม่แทนเนาะสัปดาห์หนึ่งไม่ใช่สิต้องพูดว่า20วันเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ2ตัวแน่ๆแล้วมันก็จะมีแบบเศษเหลือๆให้เรากวาดอีกอะไรแบบนี้นี่เองนะครับ
ก็จะไปทำตัวจริงต่อแล้วก็จะไปทำตัวของหงไฟจริงๆผมไม่น่าข้ามหงไฟเลยเพราะผมย้อนไปดูคลิปแล้วนะตอนที่หงไฟมันเข้าอ่ะเพชรผมมันไม่ค่อยมีนะครับไม่งั้นมันโดนผมไปแล้วแหละแต่ทีเนี้ยใจผมอยากให้มันวนกลับมาเพราะตอนนี้เพชรผมล้นละผมจะเอาหงไฟเนี่ยมาเล่นทีมมืดผมก็จะกวาดล้างแค่ตัวดาเมจของผมแล้วแหละตอนนี้นะครับแล้วผมไปทดลองอีฟริตนะครับในตัวที่เป็นตัวจบตัวสุดท้ายของผมแล้วนะครับไปดูกันดีกว่าว่าตัวน้องเป็นยังไงบ้างคือดาเมจแรงและเก่งแล้วนะครับขั้นสุดของมันและในตัวการปลดเทพตัวจริงขั้นที่3เนาะคือตอนนี้นะครับถ้ามันซ้ำอ่ะมันจะเจ็บนะเพราะว่าดาเมจมันเพิ่มขึ้นมาถึง 28% เลยนั่นเองเนาะอ่ะเห็นปะดาเมจแรงนะครับแรงมากคุณผู้ชมแมวไม่ได้ไหลเหรอไม่ได้ไหลนะครับโอ้ยจึกเรียบร้อยนะครับไปอีกด่านหนึ่งคุณผู้ชมคือให้ดูมันนะครับมันจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะจริงจิ้วโอ้โหดาเมจแรงมากคุณผู้ชมดาเมจล้นนะอย่างเงี้ยผมมองเลยคือแบบดาเมจผมมันล้นมากๆนะครับตอนนี้ปล่อย2ทีหมดนะครับตี้แน่นอนคุณผู้ชมจะสโลทำไมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งมันไม่จุใจว่ะทีที่1ไปก่อนนะครับมับทีที่1ยังแรงอ่ะแล้วถ้ามันซ้ำอ่ะมันจะแบบเจ็บเลยนะครับเพราะว่าดาเมจเพิ่ม 28%เนาะถ้าเราปลดขั้น3ได้อ่ะแสดงประสิทธิภาพเต็มที่แล้วคุณผู้ชมอ่ะเรียบร้อย2ทีแตกนะครับแป๊บเดียวนะครับเราดูไปคือแบบอยากให้เห็นประสิทธิภาพเวลาการเล่นแบบเต็มๆเนาะคือผมรู้สึกว่าผมเล่นผมไม่ขาดดาเมจนะเว้ยแต่ผมขาดทีมแสงกับทีมมืดนี่แหละดาเมจอะตัวแท้งตัวทึงอะไรผมไม่เคยขาดอะโอเปรอนนี่มันก็ยืนได้นะถ้าเราไม่ได้ไปไกลกว่าค่าพลังจนเกินไปที่บอกมันยืนไม่ไหวอะเพราะเราไปไกลค่าพลังเกินไปหรือเปล่ามันเลยยืนไม่ไหวนะแต่ผมเป็นคนที่แบบว่าห่างกันนิดหน่อยยังพอถูได้ถ่ายได้นะครับแต่อยากแบบเก่งว้าวก็สุ่มตัวแบบมันใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยมันก็สมแล้วนะครับที่ต้องสุ่มเนาะคุณผู้ชมเออเนี่ยโอเบรนี่นะครับยืนไหวนะถึงแม้มันจะไม่ได้รับบัมมังกรก็ตามเนาะเฟลลีกระโดดมาใส่อันนั้นผมนะครับยิ่งจึกโอ้โหแรงอะเอาจริงๆนะครับตอนนี้รู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นแบบเห็นผลเลยอะปกติมันไม่ได้ยิงแรงอย่างนี้นะดูดิละลายอย่างดีเลยคุณผู้ชม จบแล้วนะครับผมไม่ใฝ่หาอะไรให้ตัวอีฟิตแล้วคุณผู้ชมในเรื่องการหาตัวหาตรงหาอะไรทำดาวเนี่ยผมไม่ทำละเพราะว่าน้องนะครับทำขั้น3สำหรับผมที่เป็นสายงบน้อยและไม่ได้เติมมานานแล้วเนี่ยมันไม่ต้องไปใฝ่ถึงขนาดนั้นละเดี๋ยวเราไปทำตัวใหม่ๆดีกว่าอย่างพวกตัวหงไฟอะไรแบบเนี้ยนะครับมันเป็นตัวเจนใหม่แล้วก็แบบมีซีสกิลมันโหดขึ้นกว่าเดิมนะก็ไปทำตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่ามันจะได้ตามคอนเทนต์ได้ด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมละลายไปนะครับคือแบบแทงละลายหนักกว่าเดิมยิ่งมันเหลือตัวเดียวอ่ะในการซ้ำลูกที่2ที่3ขึ้นไปอ่ะดาเมจ 28% ยังไงก็แรงนะคุณผู้ชมปกตินะครับมันจะโดนลดดาเมจให้เหลือ 20%ใช่ไหมแต่อันนี้มันเพิ่มมา 28โอ้โหเป็นอะไรที่แบบก็ยังถือว่าทำให้น้องเก่งขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองเนาะมับโอ้โหยังแรงอีกทีนึงนะครับเรียบร้อยโอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเอาให้มันหมดไปเลยดีกว่า10รอบคุณผู้ชมชีดไปนะครับหมับเขาให้ทีที่2นะครับหมับเขาให้รอบนี้3ทีนะครับจึกเก่งอะผมมองแล้วมันเก่งขึ้นแบบเห็นผลนะมันเห็นกว่าทีแรกที่ผมแบบมาลงอีกนะคุณผู้ชมจึกนะครับแล้วยิ่งแบบ PVP ตอนนี้น้องยังแบบเก่งอยู่นะครับแล้วทีเนี้ยถ้าปลดขั้น3ได้ปุ๊บนี่แล้วเอาไป PVP อ่ะยังไงก็แบบแรงมากนะครับโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลยโลชิงหลงนี่คือบอกเลยว่าโดนเจาะระเบิดอ่ะคุณผู้ชมจึกนะครับโอเคเหลือโอเบรอนนี่นะโอเบรอนนี่ยังถึกอ่ะคุณผู้ชมโดนดาเมจไปแล้วนะครับจึกก็จะเป็นแบบนี้เลย
ต้องโชว์หน่อยนะครับเทพตัวจริงขั้น3ตัวแรกเลยเนาะแล้วก็ย้ายไปทำเฉพาะเทพตัวจริงที่มันเป็นตัวดาเมจเอานะคุณผู้ชมอันนี้ผมแนะนำแบบเนิ่นๆไว้ก่อนเลยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไปทำตัวแบบตัวซับตัวอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าทำแค่เฉพาะตัวแทตัวไม่ใช่สิผมมองว่าทำเฉพาะตัวดาเมจอะพอแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบมีทรัพยากรเหลือๆก็เอาไปทำให้ตัวซับอะไรก็ได้เผื่อว่าอาวุธลับมันอะจะมีสกิลอะไรใหม่ๆที่เสริมมานะคุณผู้ชม แค่นี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือแบบคลิปนี้มันมีข้อมูลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแบบแนะนำการทำเทพตัวจริงสำหรับใครที่คิดไม่ตกอ่ะให้คิดไว้เลยนะครับทุกตัวละครขั้น3พอถ้ายิ่งเป็นสายเติมน้อยหรืองบน้อยที่เติมน้อยเนี่ยให้ทำขั้น3พอแล้วหยุดแล้วจบมันเลยนั่นเองนะครับให้คิดซะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปใฝ่หาแล้วนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละคุณผู้ชมก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ